สมัยผมเป็นเด็กนี่มันถนนมันเป็นดินไม่เจ็บเท่าไหร่ When I was young, the ground was made of soil, so it wasn't that hurt. เพราะว่าเปลือกกล้วยเป็นอุปสรรค Because the banana's peel is an obstacle. ถนนดีๆเนี่ยถ้าใครเอาเปลือกกล้วยไปวางขวางทางไว้นะแล้วคุณไม่มองเลยเนี่ยเหยียบไปนะคุณหงายหลังเนี่ย No matter how good the road is, if you step on one peel, you fall over. อย่าไปดูถูกเปลือกกล้วยไม่ได้นะครับ Don't look down on the banana's peel. ถ้าคุณมีความกล้าที่จะเหยียบมันแล้วมันทำให้คุณล้มได้ If you dare to step on it, you fall over. มีใครเคยสะดุดก้อนหินไหมครับ Whoever gets stumbled on a rock, นิ้วหัวแม่เท้าผมเจอ2 ครั้ง I hurt my toes twice in my life. เจอด้วยใช่ไหม เล็บหลุดเลยค่ะอาจารย์ โอ้เล็บขบเลยเรียบร้อยเลยดำเปื้อเลย2 อาทิตย์กว่าจะหายแล้วก็เดินได้ดี It will take about 2 weeks to get healed. แต่ขอบคุณพระเจ้าเวลาเล็บขบแล้วหลุดไปแล้วเนี่ยนะโอ้ทีนี้สบายเลยเล็บจะไม่คุดอีก Thank God if we เคย lose เป็นโร one, คเล็บคุดไหม if we lose มัน the งอลงไปแล้วเนี่ยนะจิก to get a new one would be better than the old one. เวลาถ้าไปหาหมอให้รักษาหมอบอกว่าง่ายทีเดียวทิ่มเข้าไปให้เล็บมันขบแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วหลานผมก็เจออย่างนั้นด้วยทำไมต้องสะดุดด้วย Why you have to stumble? ไอ้หินมันก็เล็กๆแค่นั้นนะทำไมทำให้เราล้มได้ Why a small stone can make us fall over? บางครั้งเราซึ่งเป็นคนเดินเนี่ยนะไม่ค่อยระวัง Sometimes we are not cautious. เดินละดาอยู่บนนู้นนะหัวเราะใหญ่นิ้วใจ Too high, never look down on the road. พอเตะเปรี้ยงเข้ามาโอ้โหแทบจะขาดใจ So when we hit one stone, ใช่ it ไหม hurts เวลา very เตะ much. แล้วเตะเฉยๆเล็บขบก็ไม่เป็นไรเตะแล้วล้มคว่ำลงอีกในยิ่งไปใหญ่ If it's just hurting your toe, it's alright. But sometimes we fall over. วันนี้อาจารย์ปู่มาเรื่องอะไรเนาะเนี่ยทั้งเปลือกกล้วยทั้ง Many หิน people are wondering what I'm talking about. เพราะผมจะบอกให้รู้ว่าทั้งเปลือกกล้วยและทั้งหินเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนสะดุดได้ What I'm trying to say is that both banana's peel and stone is a stumbling block can make people fall over. เพราะฉะนั้นมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ในคัมภีร์ And there's a teaching in the Bible about this. และเพื่อเตือนใจพี่น้องว่าทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังเพราะมองให้ดีเวลาเราเดินไปบนถนนของพระเยซูคริสต์เนี่ยอย่าคิดว่ามันราบเรียบเสมอไป So this is to remind all of you to be cautious when we walk with Jesus on the road. มารมันหยิบหินมาขวางทางไว้ Satan might put a stone on your way. สะดุดปุ๊บนี่ If you stumble, ทั้งเจ็บเท้าแล้วก็หัวเข่าแตก you'll get hurt at the toes and your knees. พี่น้องเคยสะดุดไหมครับ Have you ever got stumbled ใครสะดุดแล้วล้มมีมั้ยล้ม and fall over? เจ็บไหม You hurt? เจ็บ Yes. โอ้คนเล็กๆนี่สะดุดเป็นเหรอ สะดุดเอาเองไหม สะดุดอะไร ขาพลิกก็จะมี ฮะก้อนหิน A stone. เพราะบ้านก้อนหินเยอะ หินสะดุดภาษาอังกฤษเขาเรียก stumbling block stumbling block วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์กันอุปสรรคในการเติบโตของชีวิตคริสเตียน So tonight we're going to learn about the obstacle of the growth of Christian's life. บางครั้งเราก็คิดว่าการเป็นคริสเตียนโอ้ยเดินสะดวกสบายเพราะเราเดินกับพระเยซูคริสต์ Sometimes we think that when we walk with Jesus, the road is smooth. แต่พี่น้องอย่าลืมว่าเราอยู่ในโลกนี้อยู่ท่ามกลางความบาป
But don't forget that we still in this world we living among sin. มันทำงานมากและทำงานหนักกว่าคริสเตียนเลย Satan works really hard, harder than Christian. เชื่อไหมครับว่ามันทำงานหนักกว่าเรา Do you believe that Satan works harder than us? โอ้มันทำไม่หลับไม่นอนเลย Works all day all night. Never get to sleep. แม้กระทั่งกลางคืนเวลาเราหลับอยู่มันก็ยังมาเข้าฝันให้เรากลัวได้ Even when we were sleeping, it got into our dream and make us เมื่อ scared. 2 วันนี้อาจารย์นอนหลับโอ้คนระดับอาจารย์ผีมันจะมาหลอกในความฝันได้ Oh, 2 days ago I was dreaming and I found a ghost in my dream. ไอตอนที่เรานอนเนี่ยเราไปนอนพิงฝาอย่างเงี้ยปรากฏพอจะลุกออกมามันลุกไม่ได้มันดึงแขนเรา I was leaning on a wall and when I would like to get up I couldn't because the ghost, the spirit was มัน holding my ทำ arm. งาน Satan was working มันทำได้สารพัดวิธี and it could do many things. ดังนั้นพี่น้องต้องระวังด้วย อย่าคิดว่าโอ้ยสบาย So you have to be careful. ประการแรกผมอยากพูดถึงสิ่งกีดขวางที่ทำให้พี่น้องสะดุดคือคำพูดที่ขาดความยั้งคิด So the first thing I'd like to talk about is the obstacle that makes people stumble, which is an unthoughtful word. ในคริสตจักรก็มี When in a church, ยิ่งในคริสตจักรใหญ่ๆผมมีเยอะเลย especially in a very big church, there are lots of them. แต่ถ้าหากคริสตจักรใหญ่ๆเนี่ยตั้งเป็นกลุ่มกันเป็นกรุ๊ปกันเนี่ยโอ้โหเขานั่งเมาหน้าดูเลย In the big churches, they have separated in groups and groups and they เหมือน gossip. ที่อาจารย์เปโลในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 1เนี่ยพระองค์บอกว่าอย่าเป็นคนของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มของนางคาโลเอกลุ่มของอพอลโลกลุ่มของอาจารย์เปาโลกลุ่มของพระเยซูคริสต์เพราะว่าเรามีพระเจ้าองค์เดียวกัน In First Peter, chapter 1 chapter 1 verse 10. no not First Corinthians chapter 1 First Corinthians chapter 1 verse 10, saying that don't separate into groups. เพราะว่าในแต่ละกลุ่มถ้าหากว่าเขาคิดว่าเขามีหัวหน้าแยกกันในคริสตจักรเนี่ยนะมันจะยิ่งมีปัญหามาก Because if each group think that they have their own group and they will not become the united. เขาจะสร้างวาทกรรมในการเขาเรียกว่าซุบซิบนินทา And they will gossip among the groups. ทำไมคนของพระเจ้ามีปัญหาอย่างนี้ Why this happened among the God's people? ผมบอกไปแล้วมารมันทำงานหนัก I'm telling you, because Satan is working very hard. 1 คนมาต้อนรับพระเยซูคริสต์มารมันเจ็บปวดหัวใจมาก When one person come to believe in Jesus Christ, Satan got hurt very much. มันไม่ต้องการสักคนเดียวที่ไปอยู่ในค่ายของพระเยซูคริ Because สต์ it doesn't want anyone to be in Jesus' army. เพราะฉะนั้นการทำงานของมารนั้นบางครั้งมันใช้พวกเรา So Satan used people of God sometimes. เพราะฉะนั้นอาจารย์เปโลถึงบอกว่าเราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด That's why Apostle Paul said we have to put on God's armor นั่นช่วยป้องกันไม่ให้เราหลงเป็นเครื่องมือของมารซา to ตาน protect us to get into God's way. สิ่งที่ Into มารซาตานใช้ Satan's way. มารซาตานใช้มากที่สุดในคริสเตียนคือความคิด So Satan works a lot in our thought. มันจะเข้ามาในความคิดของคริส It เตียน will come into Christian's thought. เฮ้ยไม่เป็นไร It's okay. จัดการเลย It's okay. Just เอา do เลย it. Let's do it. อันในที่สุดเราขาดความยั้งคิด And finally, we have an unthoughtful word. เวลาขาดความยั้งคิดแล้วไอสถานการณ์มันพาไป So the situation will lead us, แล้วในที่สุดก็พลาด and then we fall. เราอ่านพระคัมภีร์เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นหินสะดุดด้วยนะ
In the Bible also said that Jesus Christ is a stumbling block แต่พระองค์ไม่ได้เป็นหินสะดุดสำหรับคริสเตียนพระองค์เป็นหินสะดุดสำหรับคนที่ไม่เชื่อ but for non-believers เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นศิลาที่เขาทิ้งแต่ว่าศิลาที่ถูกทิ้งในที่สุดพระบิดาจับมาเป็นศิลาบุญเอก because in the Bible said that people left him the cornerstone they didn't see his value but God put him as the cornerstone เวลาเราเชื่อพระเยซูคริสต์นี่เราต้องอยู่บนหินของพระองค์ในศิลาของพระองค์ When we believe in Jesus Christ we have to stand firm on the rock แล้วชีวิตของเราจะถูกวัดไปทางไหนก็แล้วแต่จะใช้ระดับน้ำทำให้เสมอทุกที่ทุกทางได้ When we use him as a cornerstone we know that every level of our ground will be smooth ก่อนจะสร้างอาคารหลังนี้เราก็มาวางศิลาหลักอยู่ที่ Before we build this building we put a cornerstone แล้วเราก็หล่อตอหม้อขึ้นมาตอหม้อแรก and then we made a pole the first one ใช้ตอหม้อแรกนั้นเป็นหลักในการที่จะวัดเหนือใต้ออกตก and we use that pole as the standard to measure all the length and the width นั่นเล็งถึงพระเยซูคริสต์เป็นหินเป็นศิลามุมเอก That tells us that Jesus Christ is a cornerstone แต่ชีวิตคริสเตียนถ้าหากเรายืนหยัดอยู่บนศิลามุมเอกได้มั่นคงแข็งแรงเราไม่กลัวเรื่องความสะดุด If we stand firm on the cornerstone we are not scared of getting stumbled แต่ในยุคของอัครทูตก็ยังมีการปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ But in the olden days still have this problem เพราะฉะนั้นพอมาถึงยุคเราก็อย่าแปลกใจเลยพระองค์เจ้าข้าทำไมยังมีอยู่อีก So in these days still have this problem in the church โรมบทที่14ข้อ13ดังนั้นอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลยแต่จงตัดสินใจเสียดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งหนึ่งสิ่งซึ่งทำให้สะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของพี่น้อง In Romans chapter 14 verse 13 Therefore let us not pass judgment on one another any longer เวลาเราอ่านพระคัมภี But ร์เราเห็น rather decide never to put a stumbling block or a hindrance in the way of a brother เวลาเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นเรื่องต่างๆมากมายแล้วก็มีการกล่าวห้ามหลายเรื่องที่เราจำเป็นต้องอ่านอย่างพินิจพิจารณา When we read the Bible we can see sometimes that the rules and forbidden and we have to use our แล้วเรื่องนี้ discretion ก็เหมือนกันในโรมบทที่14ข้อ13 and the same in Romans 14 verse 13ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหาร mostly talking about eating food อย่าไปกินอันนั้นอย่าไปกินไอ้นี่ห้ามไปหมดเลย this one is forbidden this one is allowed talking about this โอ้โหพอมาเป็นคริสเตียนกินไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แย่สิ oh when we become Christian we can't eat this we can't eat that อาจารย์เปาโลช่วยตัดสินใจให้ so Apostle Paul said ใน1โครินธ์บทที่8ข้อ8ถึง9ก็เหมือนกันอาจารย์เปาโลก็พูดถึงไม่ใช่มีเฉพาะในที่อื่นแต่ที่โครินธ์ก็มีด้วยอาหารไม่เป็นเครื่องที่ทำให้พระเจ้าโปรดปรานเราถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ขาดอะไรแต่ถ้าเรากินเราก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษแต่จงระวังอย่าให้เสรีภาพของท่านนั้นทำให้คนที่มีความเชื่อน้อยหลงผิดไป In 1 Corinthians chapter 8 verse 8 to 9 Food, however, will not improve our relation with God. We shall not lose anything if we do not eat, nor shall we gain anything if we do eat. Be careful, however, not to let your freedom of action make those who are weak in the faith fall into sin. อาจารย์เปาโลเคยเตือนไว้ในพระธรรมเล่มอื่นว่าให้เรายอมรับคนที่มีความเชื่อน้อย Apostle Paul used to say in other scriptures that
ถ้า We หากว่า have to accept the people who are still weak in the faith. ถ้าเราเป็นผู้นำและมีความเชื่อมากแล้ว เรายอมรับคนเชื่อน้อยไม่ได้ อย่างนั้นคนในที่จักหายหมด If we are strong in faith and we can't accept the people who still have weak faith, then we cannot have anybody in our church. Soon, all the people will be gone. พอคนมีความเชื่อน้อยมีคนเชื่อใหม่เข้ามาสั่งห้ามไว้เลยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้ คนเชื่อใหม่บอกว่าอย่างนี้ผมกลับบ้านดีกว่า So if we have a new believer and we keep saying, telling them not to do this and not to do that and not to do that, the new believer said, "Oh, I'm not coming here anymore." โอ้ยอย่ากินลาบดิบนะต้องคั่วซะก่อนคนเชียงใหม่ใช่ไหมคั่วซะก่อนคั่วซะก่อนให้มันสุก Then you have to cook all the food. กินลาบเลือดสดๆคั่ว โอ้พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ชอบลาบดิบจังเลยทำยังไงดี I like raw food. I like raw meat. แต่คนเชื่อเก่าบางคนที่หัวอนุรักษ์ก็บอกว่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ But old believer kept saying, "No, you can't have raw food. You can't eat raw food." อาจารย์โปโลบอกว่าอาหารไม่ใช่เป็นเครื่องทำให้พระเจ้าโปรดปรานหรือไม่โปรดปรานไม่ใช่ So Apostle Paul said, "The food will not make God pleased or not pleased." เรากินก็ไม่ได้เพิ่มพูนอะไรเราไม่กินก็ไม่ได้เพิ่มพูนอะไร We หรือ eat ไม่ or ขาด not, อะไร it doesn't make any difference. ดังนั้นพระเยซูคริสต์บอกว่าอาจารย์โปโลบอกจงกินโดยการขอบพระคุณก่อน So Apostle Paul said, "Just be thankful when we eat. อธิษฐานขอการชำระอาหารให้บริสุทธิ์ Pray, ask God to cleanse the food, and then eat." เห็นไหมครับ Amen. เพราะฉะนั้นอย่าลืมอธิษฐานก่อน So don't forget to pray เพราะ before บิดาเจ้าข้า eating. วันนี้มีลาบดิบขอพระองค์ชำระให้บริสุทธิ์ด้วย Oh, Amen. dear Father, today we have raw meat. So please clean โอ้ this โห food. ผมกลับลำพูนแต่ละทีนี่ต้องแวะร้านลาบก่อนเลย And have to go to Ran Lab. It's a Thai food mixed with the raw blood. ห้ามกินเลือด So it said that don't ในพระคัมภีร์เลยห้ามกิน สัต eat ว์ blood. ที่ถูกรัดคอตาย Don't eat any meat which is got strangled เพ on ราะ the ฉะนั้นจะ neck. เห็นว่าทั้งมุสลิมและทั้งคริสต์คนยิวเขาจะเอาสัตว์จับห้อยเท้าหลังสองนั่นแล้วเขาก็เชือดคอ So Lying blood. both Muslim and Jewish will hang the animals when they cut the throat and let the blood comes out of the body of the animal first. แล้วคุณแน่ใจได้ไงเลือดออกหมดแล้วจากตัวสัตว์ And how do you know that all the blood has come out of มัน the ยังอยู่ใน body? เนื้อ Some still in the flesh, in the meat. ข้อห้ามเหล่านี้อาจจะพระเยซูคริสต์บอกว่ากฎหมายของโมเสส So Jesus said that this is the law of Moses. อัครทูตน้อยคนที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ There are not many apostles who would really understand about แต่ this. พระเจ้าทรงสอนอาจารย์เปาโลซึ่งเป็นอัครทูตคนท้ายสุด But God has taught Apostle Paul, which is the last apostle. ถ้าไม่มีอาจารย์คำสอนของอาจารย์เปาโลผมก็กินลาบดิบไม่ได้ If without Apostle Paul's teaching, I will never get to eat lamb. แต่พี่น้องครับ Raw lamb. ไม่งั้นก็เลิกมีคิดเดียวกันเลย พี่น้องครับ แต่มีปัญหากับคริสเตียนใหม่ที่ไปอ่านเจอพระคัมภีร์ว่าห้ามกินเลือด But then we have problem with the new believers that read this scripture. แล้วผมเป็นคริสเตียนเก่าไปนั่งในร้านเดียวผมหม่ำเลือดระลาบเลือดอยู่ที่นั่นโอ้โหทั้งลูกทั้งเลือดคริสเตียนนั่งอุ้ยนั่นอาจารย์ไม่ใช่นั่นอาจารย์อนัชชาไม่ใช่ When we
the old believers, we know that we can eat anything after we pray to God, we thankful to God. But when the new believers, they don't understand, and when they see, they will think, เพื่อเห็นแก่พี่น้องที่มีความเชื่อน้อย they will stumble. ก็กินหลบๆหน่อยไม่ได้เลย So, for the sake of the new believers, we have to eat it อาจารย์เปา quietly. โลบอกว่าอย่างนั้น เพื่อเห็นแก่ผู้ที่มีความเชื่อน้อย ท่านก็งดสักหน่อยไม่ใช่ได้หรือไงกลับไปกินที่บ้านของท่าน So, in front of the new believers who still don't understand, who still are weak in faith, they don't understand, we have to be more careful when we eat something, not to let them stumble. In your house is okay So you eat in the house, not at the church. เพราะว่าในท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนมีคนที่มีความเชื่อต่างระดับกัน Because among Christians, we have many different level of faith. มันมีปัญหาทั้งคนเชื่อใหม่และทั้งเชื่อเก่าด้วย So we have problems with both new believers and old believers. เพราะฉะนั้นคนเชื่อเก่าก็ต้องมีความยับยั้งในความคิด So old believers who have strong faith, you have to have a จะพูดอะไรจะสอนอะไรต้องสอนกันในห้องเรียน thoughtful words and then teach outside. เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องสอนผู้เชื่อของเราทุกคนในห้องเรียน That's why we have to have a lesson in the classroom. คุณจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ แล้วมีพระคัมภีร์ตรงไหนบ้างนะที่บอกว่าได้ So then you don't have to have the questions in your heart, and you can ask in the Bible where it says that we can eat. เพียงแต่ระวังคำพูดของเรา Just be careful when we speak any word. อย่าพิพากษาพี่น้อง Don't judge other people. อย่านะถ้าคุณทำแล้วพินาศอย่างนี้ก็ไม่ได้ Don't say, don't do it. If you do it, you will be sin. บางคริสตจักรบอกว่าถ้าคุณไม่ถวายสิบลูกคุณพินาศเดี๋ยวนี้เพราะว่า Some churches say that if you don't give tithe or don't give offering, you will be sin คุณ and will ช be อบพระ destroyed. เจ้าคุณต้องพินาศ You cheat God, you will fall into sin and go to hell. แต่ในทางกลับกันผู้นำใช้วิธีการสอนให้คริสเตียนหรือผู้เชื่อใหม่เนี่ยนะเข้าใจได้ง่ายๆที่สุดทำไมจะต้องมาบังคับให้คนที่ยังไม่มีความรู้บอกต้องถวายสิบลูก Instead of pointing fingers to anybody's faith, พอความเชื่อมากขึ้นหลังจากเราให้เขากินน้ำนมแล้วสามารถกินอาหาร we แข็ง can ได้แล้ว teach them, ทีนี้เราสอนได้เต็มที่เลย ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณจะได้รับ we can teach them. You must have faith when ถ้า you คุณ give. ถวายแล้วคุณจะได้เพิ่มขึ้นอีก If you give tithe with your faith, then you will be not multiplied. ถ้าหากว่ามีความเชื่อมากสอนเนี่ยนะคุณจะทุบหัวยังไงก็ไม่มีปัญหา If you have strong faith and talking to the people who have strong faith, you can talk a harsh word. It's okay. แต่อย่าไปตัดสินใจด้วยการมองคนโอ้ยได้คนนี้ก็สอนได้คนนี้ก็สอนได้บางครั้งนะบางคนสอนไม่ได้ But we have to know that some people we cannot talk everything. We have to think and know that we have different level of faith. เพราะฉะนั้นอย่าให้เสรีภาพของท่านนั้นทำให้คนที่มีความเชื่อน้อยลงดีกว่า So don't let the freedom of action make the people who have weak faith to be hold back. เหรอเห็นไหมระวังอย่าใช้เสรีภาพจนมากจนเกินไป Be careful not to use your freedom of action too much. ผมเป็นศิษยาภิบาลที่แสดงความรักกับพี่น้องจนกระทั่งออกหน้าออกตา เจอใครกอดมุดอะไรเนี่ยบางคนมาเห็นเฮ้ยก็
พื่อนผมซึ่งเป็นผู้ปกครองเฮ้ยอย่าไปแตะต้องผู้หญิงอาจารย์เป็นผู้ชายนี่อย่าไปแตะต้องพระเยซูคริสต์สั่งผมว่าผมสามารถใช้ความรักของพระเจ้าไปกอดใครแสดงความรักกับใครถ้ามันนี่มันอยู่ที่ความคิด I've been judged sometimes by some of my fellow Christians that sometimes when I show love to people, to all the members, men or women, they would think that Pastor, I do a wrong thing because I should not touch women. But Jesus said that this is the way that I can show love to anybody. It's just a matter of how we act and how we think. อาจารย์เปาโลบอกว่าจงทักทายพี่น้องแล้วแสดงความรักด้วยการจุ๊บอันบริสุทธิ์ Apostle Paul said that we can greet each other by kissing a pure kiss. จุ๊บอันบริสุทธิ์ไม่ใช่จุ๊บจุ๊บ A pure kiss. เข้าใจไหม Not a real kiss. ไม่ใช่เพราะว่าถึงลูกแม่อย่างกันในหนังเลยไม่ใช่อย่างนั้น Don't use your จุ๊บ lust. อันบริสุทธิ์ก็คือจุ๊บแก้มชนแก้มเอา2 ครั้งพอไม่ต้องเอาแบบมุสลิม3 ครั้งเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนั้นไม่ต้องเอา2พอ Just 2 times only. Enough. แล้วหลวงปู่นะอย่าสะดุดกับไอ้สิ่งที่พระเจ้าก็สั่งไว้แล้วว่าทำได้ Don't be stumbled on what God แต่อย่า allows ใช้ us เส to. รีภาพจนเกินขนาด But don't go over the line. ช่วยโอกาสไว้กันเถอะ โอ้ช่วยโอกาสเลยแหมอาจารย์จอยมาถึงโอ้โหอาจารย์จอยก่อนหน่อย Don't take ถ้าไม่ดี advantage. ทุกคนนี่จริงๆอะอาจารย์มันที่เกินขนาดนี้ก็คือ วันนั้นอาจารย์รู้อะไรก็ต้องถอยห่างอะไรเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ท่าทีขาดความยั้งคิดหรือไม่ So it depends on our action and our thought. We แม่ have to be พูดหัวข้อ thoughtful. หนึ่งก็ยาวเหยียดแล้ววันนี้ไม่ต้องกินข้าวกันแล้วนะประการที่2แผ่นดินเนี่ยผลิตผลออกมา2 อย่างในขณะนี้ So there are 2 types of farmland. อย่าลืมว่าคริสเตียนนี่เป็นแผ่นดินของพระเจ้า Don't forget that Christian is like the land or the soil. เราเป็นแผ่นดินของพระเจ้า We are the kingdom of ใน God. ฮีบรูบทที่6ข้อ7ว่า ด้วยว่าพื้นแผ่นดินแห่งใดที่รับน้ำฝนอยู่เสมอ และเกิดมีพืชผักขึ้น ให้ประโยชน์แก่คนทั้งหลาย ก็จะได้รับพรจากพระเจ้า In Hebrews chapter 6 verse 7, for land that has drunk the rain that often falls on it and produces a crop useful to those for whose sake it is cultivated, receives a blessing from God. คริสเตียนก็คือแผ่นดินชนิดนี้ So Christians are like this kind of land. ได้รับน้ำฝนอยู่เสมอ Receive the rain. ได้รับน้ำดำทำรงชีวิตจากสวรรค์อยู่เสมอ Always receive the water of life from เมื่อเรา heaven. ได้รับสิ่งที่พระเจ้าประทานออกมา เราก็เกิดผล So when we receive the blessings from God and we become fruitful, และได้รับพรเห็นไหมครับ we receive the blessings เราได้รับพรเพราะพระเจ้าต้องการเทพรออกมาให้กับเรา because God has poured His blessings on us. แต่แผ่นดินประการที่2อยู่ในฮีบรูที่6ข้อ8แต่ถ้าพื้นดินนั้นมีต้นหนามใหญ่หนามย่อยเกิดขึ้น ก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาปแล้วในที่สุดก็ถูกเผาไฟ And there is the other type of the land in Hebrews chapter 6 verse 8. But if it bears thorns and thistles,
it is worthless and near to being cursed, and its end is to be burned. พระคัมภีร์ข้อนี้สามารถตีความได้สองด้าน So we can look in both sides from these scriptures. ด้านแรกก็เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าให้อาดัมเอวาและลูกหลานอยู่อาศัยทำมาหากินอาบเหงื่อต่างน้ำ First side is the land that God has given to Adam and Eve. Is the land that they have to work hard. พระเจ้าบอกว่าเราจะให้มีเกิดน้ำเล็กน้ำย่อยน้ำใหญ่อะไรเกิดขึ้นเพื่อว่าจะเป็นอุปสรรคในชีวิตของเจ้า God said that He will let thorns and thistles in that land to be an obstacle for them. สำคัญที่สุดผมใส่ไว้ในข้อ3ดังนั้นเมื่อเป็นคริสเตียนแล้วแผ่นดินชนิดแรกแล้วจงอย่านำน้ำใหญ่น้ำย่อยพกติดตัวมาด้วย So Christian, when we are in the first type of land, and do not bring any thorns or thistles into our land. หลายคนพกน้ำติดตัวมาด้วย Many people do have those thorns and thistles. น้ำก็ทิ่มตัวเองแล้วก็ไปทิ่มคนอื่น And it hurts themselves and also hurts the others. เพราะฉะนั้นต้องระวังเราเป็นแผ่นดินของพระเจ้า So be careful. We are in the land of God. จะให้แผ่นดินของพระเจ้าผลิตสิ่งที่เป็นพรสำหรับเราและสำหรับคนอื่น So this land must produce anything that is good for other people and for us. อย่าพกน้ำกลับมาด้วย Don't keep คำดูที่ในกระเป๋ามีน้ thorns and thistles in your pockets. ำไม่มีขอบคุณพระเจ้าไม่มี เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไม่เป็นอันตรายกับเราและก็ไม่เป็นอันตรายกับ If we don't have any thorns in our pockets, nothing can hurt us เห็นไหมนะครับ or no hurt other people. เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแผ่นดินของพระเจ้าในหัวข้อแรกในข้อ7นั้นบทที่6ข้อ So we have to be a good land of God. แต่มีพระสัญญาของพระเจ้าสัญญาไว้ชัดเจน But there's a promise from God. ถ้าหากว่าคุณเป็นคริสเตียนทั้งสองแบบนั้น เป็นคริสเตียนที่เป็นพรกับสำหรับตัวเองและคนอื่น เป็นคริสเตียนที่ยังมีหนามแหลมอยู่ด้วยแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะรักษาให้หาย If we are in one person, we are also a Christian who has a blessing to other people, and sometimes we still have thorns and thistles and can hit our brother and sisters. God can heal us. อยู่ใน2 พงศาวดารบทที่7ข้อ14 In 2 Chronicles chapter 7 verse 14, ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยชื่อของเรานั้นจะถ่อมตัวลง if my people who are called by my name humble themselves และอธิษฐานและแสวงหาหน้าของเรา and pray and seek my face และหันเสียจากความชั่วของเขา and turn from their wicked ways, เราก็จะฟังจากสวรรค์ then I will hear from heaven และจะให้อภัยแก่บาปของเขา and will forgive their sin และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย and heal their land. เอเมนไหม Amen. หมายความว่าอย่างไรพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เมื่อเราเป็นแผ่นดินของพระเจ้าเรารู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้น When we are the land of God, we know sometimes that have problems. เพราะฉะนั้นเราต้องมองหาพระเจ้าแล้ว But we have to look for God. อย่าหลงทาง Don't get lost. แสวงพระเจ้า Seek God. ถ้าประชากรของเราถ่อมตัวลง If my people humble themselves, สำคัญมากการเป็นคริสเตียนประการแรกคือต้องถ่อม the first thing which is very important for Christian is to be humble. ถ้าคุณไม่ถ่อมคุณเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ If you are not humble, you cannot get into heaven. ถ่อมถึงขนาดไหนถึงจะเข้าได้ล่ะอาจารย์ Oh, how humble we have to do in order to get into heaven. เหมือนพระเยซูคริสต์ไงในฟิลิปปีบทที่2ว่า Oh, same as Jesus Christ then in Philippians chapter 2. ไปอ่านดูข้อ6 5 6 7 8น่ะ In words 5, 6, 7, 8. ถ
ทอมแบบพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นพระเจ้าสู He งสุด humble like Jesus. Why he God? He is ทอม God. พระทัยลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ But ต่อ he humble ต้อง himself ต่อย and ต้อง come ต่อย down in the world, become a human being. ไม่ยอมไปบังเกิดในพระราชวัง He wasn't born in the palace, แต่เกิดแล้วนอนในรังหญ้า but he was born in a manger ดำเนินชีวิตเหมือนกับคนทุกคนยากทั่วๆไป and lived his life as a poor people. ทำไมพระองค์ต้องทำอย่างนี้ Why did he have to do that? ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ถ่อมลงแล้วคนเล็กน้อยอย่างเราจะเข้าถึงพระองค์ไม่ได้ If he hadn't humbled himself down, how could the small people like us would พระ be เยซู close to him? พระเยซูคริสต์ไม่ได้เสด็จมาเพื่อให้เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินทั้งหลายนั้นได้รับพรแล้วก็ให้เขารับความรอดเท่านั้น Jesus Christ did not come into the world just for the people in the palace, the kings and all the high people and level will get saved only. พระองค์ถ่อมลงเพื่อต้องการให้พวกเราซึ่งอยู่เนี่ยรากหญ้าทั้งหลายได้รับพระพรจากพระองค์ก่อน But he humbled himself down so that poor people like us can get close to him first. ต้องการให้ชาวประมงต้องต่อยเนี่ยได้รับความรอดก่อน He wanted all the fishermen to get saved first. แล้วพระองค์ก็สร้างชาวประมงให้ไปเป็นคนหาคนเหมือนหาปลา And then he made the fishermen to become a fisher of men. โอ้ยแค่นั้นรู้สึกว่าจะยังไม่ถ่อมมั้งพระเยซูคริสต์ Oh, that's not humble enough. แต่พระบิดาสั่งเดินไปเดินไปที่กางเขน But then God told him to walk to the cross. ในที่สุดพระองค์เดินไปจนถึงกางเขน And then in the end, he walked and reached the cross. และที่นั่นเองที่พระองค์ถ่อมที่สุดแล้ว And then when he humbled himself the most, ถ่อมจนกระทั่งยอมให้เขาตอกตะปูตรึงที่พระหัตถ์ทั้งที่ฝ่าพระบาทของ he was humbled so that until people can crucify him on the cross. พระองค์เคยตรัสไว้ว่าถ้าเราจะให้ถ้วยนี้พ้นไปจากเราสั่งแค่ทูตสวรรค์มาแค่ 2-3 กองก็พอแล้วไม่ต้องมาทั้งหมดสวรรค์ So if he really wants this cup to be passed, ไม่มีใครทำอะไรพระองค์ได้ actually he just ordered a troop of an angel to come and help him. Nobody could do anything. เพราะความถ่อมของพระองค์เราทั้งหลายจึงได้รับการยกขึ้น But because he was humble, that's why we have been raised up. แต่เมื่อเราถูกยกขึ้นแล้วอย่าอวดตัว But when we are raised up, don't become too pride. Don't lift up yourself Don't lift up yourself. ให้พระเจ้าเป็นผู้ยกเราขึ้น Let God lift us up. เราจะไม่ลืมตัว And don't forget, เราจะรักษาความถ่อมของเราไว้อย่างไร be humble, stay humble. เห็นไหมครับ อาเมน ถ้าประชากรของเราอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ If my people would pray and seek my face, แสวงหาพระพักตร์ไม่ใช่แสวงหาพระหัตถ์ seek my face, not seek God's face, not seek God's hand. ร้องได้ไหมครับเพลงนี้แสวงหาพระพักตร์แต่ไม่แสวงหาพระหัตถ์ Can you sing this song? Seek the face, not seek the hand. มีความหมายแตกต่างกันยังไงคริสเตียนชอบที่จะแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระองค์เจ้าข้าขอ Christians like to seek the hands of God เพราะว่าเรารู้ว่าที่พระหัตถ์ของพระเจ้านั้นมีพระพรเยอะไปขอ because we know that the blessings is in His hands. แต่พระเจ้าบอกว่าจงแสวงพระพักตร์ของเรา But God said to seek my face. หาพระเจ้าเพื่อที่จะยกย่องพระเจ้าที่นมัสการพ Look ระเจ้า up to Him, to praise Him, worship Him. ไม่ใช่ไปขอ Not just โอ้ ask ลูกเราได้ขอต for ลอ the ดเลย blessings. ไอ้คำขอบคุณก็ไม่ค่อยมี We never สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาก็ไม่มีแต่ขอพระเจ้าข้าขอ only ask. เราต้องขอบพระคุณสรรเสริญพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าให้เอง We have to thank God
worship Him, praise Him, and then God แสวงพระพักตร์แต่ไม่ใช่แสวงหาพระหัตถ์ just seek His face, not His hand. ถ้าประชากรของเราหันจากความชั่ว If my people would turn away from wicked ways, ถ้าเราบอกว่าเราไม่ทำบาปเราก็มุสากับตัวเราเองพระ if คัม we ภีร์ say that we never sin, is that when we lie. ใน1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 9 บอกไว้นะ In ถ้า 1 ท่านทั้ง John หลาย chapter 1 verse ถ้าท่านทั้งหลายคิดว่าท่านไม่ได้ทำบาปท่าน 9, if ก็ห you ลอก think ตัวเอ that ง you're not sin, that you deceive yourself. แต่ถ้าหากท่านทั้งหลายสารภาพความบาปของท่าน But if you confess your sin, พระเจ้าก็จะทรงยกโทษและอภัยความบาปทั้งสิ้นของเจ้า then God will forgive your sin. นั่นคือการหันจากความชั่ว This is when you turn away from wicked ways. เวลาเรามาถึงพระพักตร์ของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์แล้ว ชีวิตของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง So when we come to seek His face and our life เมื่อก่อนเราเดินหันหลังให้กับพระเยซูคริสต์แต่เดี๋ยวนี้เราเดินไปกับพระเยซูคริสต์ Before we used to turn back on Jesus Christ, but now we walk along with นั่น Him. เรียกว่าหันจากความชั่ว That means we turn from evil things. พระเจ้าบอกว่าเราจะอภัยบาปของเจ้า And then God said, I will forgive your sin. เอเมนไหมครับ Amen. พระเจ้าจะทรงรักษาแผ่นดินให้หายจากความบาป God will heal the land from all the sin, saved from sin. แผ่นดินก็หมายถึงคริสเตียนถ้าหากว่าเราทำผิด The land means Christian when we sin. ถ้าเราผิดน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะรักษาเรา He will heal us. จะไม่มีสิ่งกีดขวางทำให้พี่น้องสะดุดอีก There will be no obstacle making ไม่มีหนามใหญ่หนามย่อยที่พกติดตัวมา no thorn and thistles in our pocket. และฝนจากฟ้าสวรรค์ก็จะตกลงมาชำระล้าง And the rain from heaven will come down and cleanse us. และรับแต่พรอย่าง Receive the blessings only. แผ่นดินได้รับพร The land will be ชีวิตคริ blessed. สเตียนได้รับพร Our life will be blessed. และก็จะทรงรักษาให้ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บ And will be healed from all the sickness. สิ่งที่ท่านปรารถนาที่สุดก็คือ อยากรับพรจากพระเจ้า So everybody need the blessings from แต่ God. รู้วิธีที่จะรับพร But we know how to receive that blessings. ไม่ใช่ยื่นมือขอพร Not just reach out our hand and พร receive the จากพระ blessing. เจ้ามาจากคำสรรเสริญเยินยอพระเจ้า The blessings come from when we praise the Lord, ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า lift and exalted His name, เชื่อเป็น1,000%ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริง believe 1,000,000,000% that God is great, มากกว่านั้นก็ได้ or even more than that. เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้คนของพระเจ้านั้นได้รับพร Because God would like His people to receive พระเจ้า blessings. ต้องการให้คนของพระเจ้าหายโรค God would like His people to be เพราะ healed. พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะรักษาแผ่นดินของพระองค์ Because He said that He will heal His land. เราเป็นแผ่นดินของพระเจ้าพ We ระเจ้า are รักษา His เรา land. He will heal us. อุปสรรคหายไป The obstacle is gone. เราก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ And เป็น we สาวก grow แท้ up to be true disciples. และอยู่ในแผ่นดินที่บริบูรณ์ด้วยน้ำพึ่งและ And น้ำ our land will be fruitful, will be plenty of honey and milk. ใบไม้ต้นไม้ที่เกิดขึ้นที่ริมลำธารน้ำของพระเจ้า The tree and the plants that grow beside along the stream. ออกผล12 ชนิดตลอดปี There will be 12 types of fruits all year long. ใบใช้รักษาโรคได้ The leaves can be used to heal sickness. ในแผ่นดินของพระเจ้าก็มีเช่นนั้น In the land of God is like this. ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะได้ If you believe, you will receive. ฮาเลลูยา Hallelujah. ผมจะพาพี่น้องร้องเพลงนี้นะครับเวลานี้ขออย่าถอยพี่น้องยืนขึ้นกันนะครับร้องเพลงนี้ร้องได้ไหมครับเวลานี้เพราะพระวจนะของพระเจ้า
สอนไว้ให้เราถ่อมใจเราร้องเพลงนี้ด้วยความถ่อม